ก็สวัสดีพวกเราทุกคนนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับแล้วก็อากาศมันก็เย็นๆครึมๆทั้งวันแหละนะครับที่เพื่อนๆอยู่พวกเราอยู่เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างมันครึ้มเหมือนเชียงใหม่ไหมฝนตกหรือเปล่านะครับในช่วงที่ผ่านมานี่ค่อนข้างที่จะตารางแน่นงานแน่นนะครับก็มีบ้างที่ได้ไปขับมอไซค์นะไปขับมอไซค์ซึ่งก็เป็นงานอดิเรกที่อยากจะทำนะครับตอนนี้ก็จัดการงานต่างๆลงตัวแล้วนะลงตัวก็มีเวลามาคุยกับพวกเรานะครับแล้วก็เป็นหัวข้อหนึ่งที่อยากจะคุยเพราะว่าในปีนี้นะครับและโดยเฉพาะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ยเรื่องความปลอดภัยด้าน Cyber Security นี่มันมีความสำคัญยิ่งยวดมากขึ้นยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับด้านพวกนี้จะพยายามเอาเนื้อหาพวกนี้มาเล่าให้พวกเราฟังแล้วกันนะครับซึ่งไอ้ที่มันอยู่ใกล้ตัวมากที่สุดที่เราจะคุยกันก็คือหัวข้อนี้แหละวันนี้เลยนะครับว่าทำไม Active Directory Certificate Service จึงน่าสนใจและควรจะนำไปใช้งานในองค์กรนะครับแน่นอนว่าหัวข้อนี้ที่เอามาคุยเนี่ยมันก็ยังเป็นความสามารถหนึ่งของ Windows Server นะไม่ว่าจะเป็น Windows Server 2022 Windows Server 2025 Windows Server 2019-16นะครับมีโรนี้นะครับเป็น Server Role นะที่ชื่อ Active Directory Service Certificate Service นะครับพอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนอาจจะนึกภาพตามหรือบางคนนะอาจจะนึกภาพตามไม่ออกนะครับแต่ถ้าพูดอีกคำหนึ่งว่าพวกเรารู้จักคำว่า SSL ไหม SSL พวกเราคุ้นเคยกับคำว่า HTTPS ใช่ไหม HTTPS นะครับปัจจุบันเนี่ยเวลาพวกเราเข้าเว็บอะไรก็ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับจะเป็น HTTPS S คือ security ใช่ไหมS คือเรื่อง security นะครับซึ่งการที่จะมี S ได้นั่นนะมันจะต้องมี SSL ซึ่ง SSL ก็เป็น certificate ที่มีการเข้ารหัส public key private key นะครับเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะทำการห่อหุ้มป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถที่จะแฮกเว็บไซต์ต่างๆหรือบริการต่างๆได้ง่ายนะครับทีนี้อันนี้พูดถึงว่ามันเป็น Public Service ไม่ว่าเราจะมี Public เว็บไซต์หรือบริการอะไรของเลเวลระดับโลกไม่ว่าเราจะเข้า Google ไม่ว่าเราจะเข้าเว็บ Facebook นะครับเราจะเล่น TikTok หรือเราจะทำอะไรก็ตามนะครับแอปพลิเคชันหรือเว็บเซอร์วิสหรือเซอร์วิสเหล่านี้มันจะถูกเข้ารหัสนะโอเคไหมครับบริการต่างๆมันถูกเข้ารหัสหมดแหละแม้กระทั่งเราใช้การสื่อสารผ่านไลน์ผ่านอะไรเงี้ยมันก็เข้ารหัสเพื่อป้องกันอะไรนี่แหละครับการดักจับข้อมูลที่อยู่ข้างในที่มีการสื่อสารโอเคไหมระหว่างยูเซอร์ด้วยกันนะครับว่าไปแล้วก็คือมันคือบริบทของระดับข้างนอกระหว่างผู้ให้บริการที่ Public กับ User ทั่วไปทั่วโลกที่ใช้งานแต่ในบริบทที่คุยให้ฟังว่า Active Directory Certificate Service เนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่าเราในฐานะคน IT ที่ทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆนะครับแน่นอนทุกวันนี้ IT หลายๆองค์กรเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องการ Secure Application ใช่ไหมครับเราก็จะทำการซื้อนะ SSL จากผู้ให้บริการข้างนอกมาซึ่งอย่างพี่รักเองเนี่ยพี่รักก็ขายเซอร์วิสนี้อยู่ Config Implement ให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับเยอะเลยล่ะนะครับก็เป็นผู้ที่จะให้บริการ SSL เหมือนกันแต่ไม่ได้ประกาศ Public แต่ทำให้ลูกค้าค่อนข้างเยอะมากพอสมควรพอเมื่อไหร่ก็ตามมีเว็บแอปพลิเคชันเองเนี่ยคุณก็ต้องเลือกใช้ SSL ให้ถูกต้องนะครับแต่ทีนี้เนี่ยลักษณะอย่างนั้นก็คือต้องเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่มัน SSL ที่มันต้องจ่ายตังค์และที่สำคัญถ้าเป็นแบบนั้นเขาเรียกว่า Trust SSL Trust Certificate สำหรับแอปพลิเคชันที่ใครผู้ใดก็ตามที่จะใช้จากข้างนอกเราต้องลงทุนและซื้อ SSL พวกนั้นมาใช้งานนั่นแหละถูกต้องนะครับแต่ถ้าเรา
จะใช้งานภายในองค์กรอันนี้ที่พี่จะคุยคือบริบทภายในองค์กรอันนี้แหละคือไอ้ตัวที่จะตอบโจทย์เราเพราะไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วและเราสามารถที่จะจัดการเรื่อง security หรือ deployment ระบบนี้ใช้ในองค์กรเราได้อย่างเต็มที่เลยเห็นไหมน่าสนใจไหมนี่แหละครับแต่ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะซึ่งพี่ก็นะครับคุยให้ฟังเป็นปูทางก่อนนะครับฝากด้วยก็คือท่านไหนที่ดูช่อง Tech Adopt แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับอยากให้พวกเราช่วยกด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับแล้วก็กดตรงที่มีกระดิ่งตรงนี้นะครับเวลามันมีคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับแล้วก็ถ้าพวกเราอยากสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับซึ่งก็เป็นช่องที่เอาเนื้อหาความรู้ด้านนี้แหละด้าน IT การจัดการ IT นะครับเรื่อง apply เทคโนโลยี adoption เทคโนโลยีมาใช้ซึ่งก็เป็นเนื้อหาที่มันเข้ากับพวกเราได้จริงๆก็เกือบทั้งหมดแต่สำหรับคนที่ทำงานแล้วก็ทำงานบริการองค์กรตัวเองอยู่เอาความรู้ที่พี่ให้ไปถ่ายทอดไปเนี่ยที่คิดว่าจะช่วยเพิ่มทักษะและความรู้ของพวกเราได้อีกช่องทางหนึ่งได้อย่างรวดเร็วได้เช่นเดียวกันนะครับท่านไหนที่เห็นว่าสิ่งที่พี่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์นะครับอยากสนับสนุนก็กดจอยได้เลยเรามี3แบบเราแฟนพันธุ์แท้50 บาทนะครับสาวกที่ Adopt 150 บาท VVIP 750 บาทนะครับการสนับสนุนช่องก็จะทำให้ช่องของพวกเราที่ทำงานด้านนี้แหละมันเติบโตขึ้นการเติบโตขึ้นก็จะทำให้พี่รักเองเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะจัดสรรเวลาหรือทีมงานหรืออุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะทำให้คุณภาพของช่องและก็เนื้อหามันดีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการทำแลบปัจจุบันเนี่ยแลบก็มีทรัพยากรอยู่ระดับหนึ่งในอนาคตถ้ามีทรัพยากรมากกว่านี้ก็สามารถที่จะทำแลบแบบเจ๋งๆให้พวกเราดูได้นะครับสำหรับคนที่จอยเป็นเมมเบอร์แล้วอันดับแรกผมต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่สนับสนุนพี่สนับสนุนผมนะครับและแน่นอนว่าพวกเราใช้สิทธิ์หน่อยรีเควสหัวข้ออะไรต่างๆที่ผมทำให้ได้ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็อาจจะเล่าเฉพาะเมมเบอร์เลยก็ย่อมได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าในคลิปเองเนี่ยมันมีในช่องทางการสร้างคลิปเองเนี่ยมันสามารถที่จะให้เฉพาะเมมเบอร์กลุ่มนี้ได้นะครับก็เรียกร้องได้นะครับแต่ว่าผมก็จะพยายามจัดการให้ตามที่นั่นนะครับแต่ว่าเนื้อหาที่มันเป็นประโยชน์กับคนหมู่กว้างก็จะหลังจากนั้นก็จะ Public ให้ทุกคนได้เห็นนั่นแหละนะครับ Priority จะแตกต่างกันนะพยายามจะทำอย่างนั้นให้นะครับทุกวันนี้ก็มีคนที่เข้ามา Subscribe เยอะมากพอสมควรแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆต้องขอบคุณทุกคนนะครับและอย่าลืมกดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวมาเราลุยกันนะทีนี้เนี่ยนะครับเข้าสู่เนื้อหาสำหรับหัวข้อนี้เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์มันเป็นโรนึงที่อยู่บน Windows Server 2022 ที่บอกนะครับหรือเก่ากว่านั้นก็มีนะครับถ้าหากพวกเราเข้าใจการนำ Active Directory Certificate Service ไปใช้นะมันจะเกิดประโยชน์เยอะมากเลยโดยเฉพาะองค์กรที่ทำการพัฒนาแอปพลิเคชันที่เป็น Web Based Application สมัยนี้นะครับแอปพลิเคชันต่างๆมันอยู่บนเป็นเว็บเซอร์วิสทั้งนั้นแหละเป็นแอปพลิเคชันทั้งนั้นแหละซึ่งมันสามารถที่จะใส่ระบบที่เป็น Encrypt ได้ภายในองค์กรอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราพัฒนาแอปพลิเคชันให้กับองค์กรมันไม่ได้ Public หลายองค์กรนะครับไม่ได้ Public Application ตรงนี้ออกไปข้างนอกหรือเราจะเรียกว่า Intra Service ก็ได้หรือเขาเรียก Internet Intra Application Service นะครับซึ่งแบบนี้จริงๆเนี่ย CQ กว่าแล้วองค์กรของเราเนี่ยแม้มีแบรนด์ก็จริงมีสำนักงานสาขาย่อยก็จริงแต่หลักการที่จะทำ Certificate ใช้เองนะครับแล้วก็ไม่ต้อง Public ออกไปข้างนอกเนี่ยที่พี่บอกว่าปลอดภัยกว่านี้คือระหว่างสาขาก็ทำ SSL VPN Site to Site ถูกไหม Site to Site ทำง่ายดังนั้นเนี่ยเว็บไซต์เรามันไม่ถูก Public ไปข้างนอกยิ่งมีความน่าปลอดภัยสูงกว่านะครับโอเคไหมครับเนี่ยคือความน่าสนใจและซีนาริโอในการเอาไปใช้งานที่เราต้องทำแบบนี้แล้วมองหาว่าไอ้ฟีเจอร์ฝั่งโลเนี้ย Active Directory Certificate Service เนี่ยมันสำคัญนะครับก็เพราะว่าข้อมูลในองค์กรเรามันสำคัญเรามีเว็บ MIS เว็บที่เป็น ERP ใช่ไหมเราจำเป็น
ต้องไป Public เพื่อที่จะให้ User ใช้งานไหมถ้า Scenario ก็คือว่า User อยู่ในสำนักงานใหญ่ก็ใช้งานกันอยู่ในวง LAN User เนี่ยอยู่ในสำนักงานใหญ่ใช้งานอยู่ในวง LAN บริษัทใหญ่โตขยายสาขานะครับอาจจะมีช็อปตรงนั้นช็อปตรงนี้หรือสาขาตรงนั้นนี้มีคอมพิวเตอร์กระจาย3เครื่อง4เครื่อง5เครื่อง10เครื่องใหญ่หน่อยอาจจะมี20เครื่องหรือมากกว่าอินฟราสตรัคเจอร์ของเน็ตเวิร์กของเราเนี่ยเราก็ต้องจัดการให้มัน Secure Network ข้ามมาที่สำนักงานใหญ่แทนที่จะไปเอาเว็บไซต์ของเราไป Public ถูกไหมเพราะแต่ละสำนักงานมันมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วก็ทำการเชื่อมต่อผ่าน VPN Site to Site เข้ามาที่สำนักงานใหญ่ซะและแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาเองก็ generate certificate เองเพื่อที่จะให้การปกป้องข้อมูลเข้ารหัสข้อมูลของเว็บแอปที่เราพัฒนาใช้ในองค์กรไม่ใช่แค่ข้อมูลนะระบบของเราก็สำคัญเราก็ต้อง protect ทั้งข้อมูลแล้วก็ระบบของเราไม่ให้แฮกเกอร์แฮกมาง่ายๆระบบปัจจุบันเนี่ยที่มันโดนโจมตีหรือภัยร้ายทางไซเบอร์เนี่ยก็คือระบบที่มัน Public ออกไปโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีช่องโหว่อะไรบ้างนั่นแหละถูกไหมครับหรือไว้ใจใครได้บ้างปัจจุบันหลักการในการที่จะทำให้ระบบขององค์กรเราเนี่ยมันมีความปลอดภัยเขาเรียกว่า Zero Trust ก็คือไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะครับถ้าเป็นเรื่อง Network ก็ Secure ก็คือ Zero Trust Network Architecture นะครับพอเราไม่ไว้วางใจใครอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแฮกเกอร์เองเราคาดเดาไม่ได้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนใช่ไหมเราก็ต้องมองว่าในแง่ของแอปพลิเคชันในองค์กรของเราจะเข้ารหัสข้อมูลนะครับระหว่างผู้บริหารกับเราเวลาส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบอย่างไรCertificate Service นี่แหละที่มันมาตอบโจทย์นะครับภายในองค์กรนะครับผมเชียร์ให้ใช้เลยเพราะว่าอะไรเพราะเราสามารถที่จะ implement ได้เองนะครับ implement ได้เอง Active Directory Certificate Service เนี่ยนะครับถ้าทำ lab เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะเริ่มทำ lab ให้เห็นจริงๆก่อนหน้าผมเคยทำ lab ไว้แล้วนะแต่เดี๋ยวจะเอามาทำใหม่เพราะว่ามันเริ่มสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับรูปนี้ผมเอามาจากเว็บ vkernel.ro.blog นะครับจริงๆแคปเจอร์เองก็ได้แต่ว่าทำไม่ทันไอ้หน้านี้นะก็เลยขอ copy เข้ามาแล้วกันจากเว็บไซต์ vkernel.ro.blog นะครับรูปนี้ก็ไม่ได้หายากนะครับผมไม่ได้ตัดตรงนี้ออกเพราะว่าก็ขอบคุณเขาแหละผมก็คงเขาไม่ใช้นะครับมันคืออะไรล่ะ Active Directory Service Active Directory Service ก็คือเป็น Service ที่Active Directory Certificate Service มันก็คือ Service หรือ role ของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่เราสามารถ enable ได้ตามนี้แหละเราเข้ามาใน role แล้วก็ติ๊ก Active Directory Certificate Service นะครับมันเป็นรูปแบบบริการหนึ่งที่เป็นบริการ Public Key Private Key เข้ารหัสนะครับในการสื่อสารระหว่างการผู้ส่งข้อมูลกับผู้รับข้อมูลเนี่ยเขาจะมีการสื่อสารโดยใช้ Public Key และคนที่จะถอดรหัสเข้ารหัสได้จะต้องมี Private Key ที่ตรงกันนะครับ AD เนี่ย Certificate Service มันก็ใช้หลักการ PKI ก็คือ Public Key Infrastructure เหมือนกันนะครับมีฟังก์ชันนี้เหมือนกันนะซึ่งหลักการ private key นะครับpublic key infrastructure เนี่ยปัจจุบันก็เป็นหลักการที่เป็น worldwide ไม่ได้มีแค่ตรงนี้เขาใช้เป็นมาตรฐานกลางกันมันจะมีมาตรฐานกลางอยู่นะครับอย่างเช่น x.509 อะไรเงี้ยนะครับเป็นต้นนะ Active Directory Certificate Service เวลาทำใช้ภายในองค์กรตัวเองเอาไปเสิร์ฟงานอะไรได้บ้างล่ะจริงๆก็เสิร์ฟงานอย่างเช่นเป็นเว็บไซต์อินทราเน็ตนะครับอย่างเช่นถ้าคุณมี SharePoint ในองค์กรถ้าคุณมีระบบเมลในองค์กรระบบเมลของ Microsoft ก็ Exchange Server ใช่ไหมครับเราก็สามารถ generate certificate ให้กับ
Exchange Server นั้นได้นะครับและ Certificate นี้ก็ implement ไปยัง Client หรือ User ไปยังคอมพิวเตอร์หรือ User ได้แล้ว User หรือคอมพิวเตอร์เหล่านั้นเขาจะมี private key ที่มันเข้ากับเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าไม่เข้ากันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นมันไม่สีเขียวอะป๊อปอัพขึ้นมาแต่ถ้ามัน trust certificate เมื่อไหร่หมายความว่าการแลกเปลี่ยนคีย์ระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับเรื่อง client ได้มันก็จะเกิดสีเขียวเหมือนที่เราใช้ผ่าน Google ผ่าน Facebook ผ่านอะไรพวกนี้แพลตฟอร์มพวกนี้ผ่าน YouTube อย่างเงี้ยมันจะสีเขียวภายในองค์กรเราก็ทำได้แต่มัน trust เฉพาะภายในองค์กรเราไงนะครับมันไม่ได้ทัดให้กับคนอื่นนะดังนั้นคนอื่นไม่มีคีย์ก็ไม่มีสิทธิ์ปลอดภัยไหมคำตอบก็คือปลอดภัยโคตรไงปลอดภัยโคตรเพราะเป็น certificate ดังนั้นการเข้ารหัสคีย์ของเราต่างๆเนี่ยเราก็กำหนดรหัสที่มันเยอะๆได้นะครับเนี่ยเอาไปใช้ในแง่ของระบบเมลนะครับไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็ใช้ได้นะครับหรือ encryption พวก traffic network traffic encryption บริการ network traffic captive portal หรือแม้กระทั่งradius server ก็ integrated เรื่อง SSL ได้นะครับแล้วก็นำไปใช้ในแง่ของเพิ่มความ strong ในการ authentication ได้เพราะ authent นั้นมันจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของนะครับ certificate ของ user สามารถทำ level user ได้นั่นเห็นไหมน่าสนใจไหมมาเอาไปต่อยอดได้เยอะเลยนะครับซึ่งพอเรา implement ระบบนี้ขึ้นมาเราก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้แล้วก็ให้มัน validate นะครับ validate ว่า certificate ถูกต้องไหมหรือถอดถอน certificate ได้เพราะมันใช้หลักการ public key certificate ซึ่งมันเหมาะที่จะเอามา implement ใช้ในองค์กรของเรานะครับหลายคนเนี่ยผมจริงๆในองค์กรในประเทศไทยเนี่ยผมเองก็บอกตรงๆนะครับว่าพอมีฟีเจอร์ไอ้พวกนี้อยู่เราเองข้อที่1เราไม่รู้หรือเปล่าว่ามันมีฟีเจอร์หรือความสามารถนี้ของ Windows Server ข้อที่2เราไม่รู้ซีนาริโอในการที่จะไปแอพพลายใช้ใช่ไหมครับหรือข้อที่3เซอร์วิสส่วนมากที่เราใช้มันก็แค่ใช้กับระบบบางระบบแต่ระบบบางระบบที่ว่าเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นระบบที่มันอยู่บน Public มากกว่าพอมันเป็น Public เองเนี่ยจากระบบข้างนอกนั้นเนี่ยเราก็ใช้ SSL ที่ซื้อเพราะง่ายอันนั้นก็ไม่ผิดบริการใดๆก็ตามที่เป็นเว็บเซอร์วิสที่มันจะต้องให้สาธารณชนเข้ามาเนี่ยอันนั้นแน่นอนว่าเราจะต้องซื้อ Truster ที่มันเป็น Certificate Trust ซึ่งถูกรับรองแล้วพอออกมาปุ๊บเนี่ยclient ที่ไม่ต้องไปมาขอ certificate มันก็จะเข้าได้อย่างถูกต้องอันนั้นเป็นเซอร์ของพวกเซิร์ฟเวอร์ใช้ในแง่ของ validate verify และความถูกต้องที่ยอมรับถูกยอมรับนะครับแต่พอภายในองค์กรเราเนี่ยเราสามารถที่จะมาทำแบบนี้ให้กับองค์กรเราได้ก็คือจะสร้าง certificate service server ขึ้นมานะครับดังนั้นโดยสรุปก็คือADCS Active Directory Certificate Service มันเป็น Server Role ซึ่งถูก build มากับ Windows Server อยู่แล้วแล้วก็ build หลักการก็คือ Public Key Infrastructure นะครับแล้วก็จะเตรียมเรื่องการนะครับการเข้ารหัส Public Key เนี่ยนะสำหรับงานพวกดิจิตอลงาน Certificate งาน Signature งานอะไรต่างๆภายในองค์กรเราได้นะครับเนี่ยถ้าลงเสร็จแล้วก็มีหน้าต่างอย่างนี้อันนี้ก็มาจากมอร์แกนนี่แหละนะครับเว็บไซต์มอร์แกนผมเอารูปเข้ามาต้องขอบคุณนะครับซึ่งถ้าเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีแบบนี้ก็จะมีแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยถ้าเราลงลึกสนใจมันนะครับเราก็จะทำให้องค์กรเราเนี่ยมี PKI Certificate ภายในองค์กรที่ Administrator เนี่ยสามารถที่จะ provide ให้กับถ้าคุณมีงานพัฒนาแอปพลิเคชัน Project A Project B Project C ที่เป็นเว็บแอปภายในองค์กรคุณสามารถที่จะดีไซน์ Certificate เหล่านี้ให้กับแต่ละ job เพื่อเอาไปใช้งานได้เลย
ถ้าไม่มีคุณก็ต้องไปซื้อจาก third party ข้างนอกนะครับแต่ถ้าคุณเข้าใจที่จะ apply และ implement ซึ่งมันเป็นอะไรที่คุณได้ใช้อยู่แล้วมีอยู่ด้วยก็จะทำให้เราสามารถที่จะจัดการได้เองและที่สำคัญ Certificate Service ของ Windows Server ซึ่งมาด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะ config group policy ใน Active Directory เนี่ยสามารถที่จะกระจายนะครับกระจายไปยัง user กระจายไปยังกลุ่มต่างๆได้มันจัดการได้ง่ายซึ่งสามารถที่จะdeployment เป็น certificate สำหรับคอมพิวเตอร์ deployment สำหรับ user ก็ทำได้นะครับถ้าคุณต้องการที่จะ revoke หรือถอน certificate คุณก็ทำได้มันทำได้ง่ายมากแทบจะไม่ต้องไปแตะ client ด้วยซ้ำนะครับการจัดการง่ายแล้วก็มีความออโตเมตในการที่จะจัดการได้นะครับเพราะว่ามันมี service มันมีความสามารถในการ integrate กับ Active Directory คุณจะ renew ก็ได้คุณจะกำหนด expire เมื่อไหร่ก็ได้และเมื่อ expire เป็นไงนะครับกำหนดได้ว่า certificate ที่ request เนี่ยใครมีสิทธิ์ enroll บ้าง new enroll ได้ renew enroll ได้เป็นต้นนะครับซึ่งทำให้มันจัดการได้ง่ายนะครับถ้าคุณเข้าใจนะครับคุณจัดการและ provide ให้กับแอปพลิเคชันภายในองค์กรของคุณฝั่ง user หรือคอมพิวเตอร์คุณสามารถ automate โดยการใช้ group policy ของ Active Directory เนี่ย distributed ออกไปได้สามารถกำหนดข้อความ attribute ต่างๆได้ในแต่ละงานได้เลยอันนี้คือข้อดีเลยนะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณประยุกต์ใช้เป็นและฝึกเอาไปใช้คุณจะไม่ต้องกังวลโอเคไหมครับคุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยในแง่ของแอปพลิเคชันนะครับซึ่งcertificate เนี่ยมันมีการส่งไปสำหรับ user สำหรับ device หรือ machine มี2แบบปัจจุบันเนี่ยไอมาตรฐาน PKI Public Key Infrastructure ที่ใช้ซึ่งบน Windows Server ก็ใช้มาตรฐานนี้หรือ framework นี้นะครับก็คือ X.509 Digital Certificate นะครับอันนี้คือเป็นมาตรฐานที่เขาใช้ในปัจจุบันมันเป็นเวอร์ชัน3ถ้าจะไม่ผิดนะแต่ก่อนเนี่ยเรื่อง security เรื่อง certificate เนี่ยมันมีการเข้ารหัสมันมี public key และ private key ก็จริงแต่ปัญหาก็คือ A ส่งหา B เขานะครับปัญหาในเวอร์ชันแรกๆที่มันเกิดขึ้นก็คือไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงเพราะข้อมูลในการระบุของ public key เนี่ยมันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเลยพอมีมาตรฐาน X นะครับ509เนี่ยนะครับมันจะถูกจัดการให้มีข้อมูลหรือรายละเอียดมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ต้นทางและปลายทางเนี่ยเขาสามารถ validate กันได้ว่าของจริงไม่ใช่มั่วไม่ใช่ใครปลอมตัวมาเป็นต้นนะครับอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากเว็บนี้ CQL web2.com นะครับตามลิงก์นี้เลยอันนี้เช่นเดียวกันนะครับ X.509 ซึ่ง Active Directory Certificate Service ก็ใช้มาตรฐานนี้มันมีหลาย attribute เพื่อที่จะเป็นตัวกำหนดบ่งบอกข้างใน template นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำแลบแต่ไม่ใช่คลิปนี้จะเป็นคลิปหน้าที่จะเริ่มเซตอัพให้ดูเราจะปูพื้นแบบว่าและ deployment แต่ละแบบเป็นยังไงให้ดูน่าจะทำเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ certificate จะได้เข้าใจแล้วก็เอาไปใช้งานได้นะครับโดยต่อนะ X.509 เนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่อง subject DNS ชื่ออะไรใครเป็นคน less คือ issuer เนี่ยคือใครนะครับ validate key site signature algorithm serial SAN policy อะไรพวกเนี้ยเขาจะระบุมันเป็น attribute มันมีหลาย attribute และไอ้พวกนี้แหละมันเอาไว้ในการที่จะ recheck กันโดยเฉพาะ key site algorithm ก็คือการเข้ารหัสแบบไหนเป็นต้นนะครับซึ่งก็จะบอกนะครับแน่นอนว่ามันมีเรื่อง public key private key นะอันนี้ก็ให้พวกเราทราบว่าเขาใช้มาตรฐานนี้กันนะครับสำหรับการนำไปใช้งานนั้นใน Certificate Service หรือ
หรือ SSL ที่พวกเราใช้มีรูปแบบการใช้งานอยู่2ลักษณะนะครับที่อยู่ภายใต้การที่จะเอาไปใช้ของ Certificate Service ใน Windows Server ก็คือ User Certificate และ Device Certificate Device Certificate มันเหมาะในกรณีที่เราใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวไม่มีหลาย User ก็แจกเป็น Certificate ของ Device ไปเลยแบบที่1นะครับแต่ในบางกรณีนะครับสำหรับ User Certificate เวลามีการใช้แอปพลิเคชันหรือใช้ทรัพยากรต่างๆนะครับไม่ว่าคุณจะใช้จากเครื่องไหนเขาไม่ได้อนุญาตแบบเป็นแมชชีนไม่งั้นสมมติว่าเครื่องของผมซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ของผมนะครับถูกดันระบุว่าให้สามารถเข้าถึงทรัพยากรเครื่องต้องห้ามแบบนี้เฉพาะเครื่องผมเท่านั้นเพราะตำแหน่งผมเข้าถึงได้เป็นความลับถ้ามีคนมาเอาเครื่องผมไปแล้วก็ทำอะไรบางอย่างนะครับแล้วทะลุทะลวงโดยใช้สิทธิ์บนเครื่อง Machine Certificate อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ปลอดภัยละดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นการ access resources access control list เหล่านั้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นหรือเขาจะใช้เป็น user certificate แทนนะครับเนี่ยก็ต่างกันเนี่ยอันนี้ก็ภาพนี้ก็ระบุชัดเจนนะครับระบุชัดเจนถ้าเป็น user certificate เนี่ยนะมันก็จะ based on user login เข้า active directory user login เข้า client นะครับก็จะได้เซอร์ของ user คนนั้น certificate นั้นก็จะเป็นเซอร์ที่เป็น certificate ที่ trust กับ CA server ก็จะมี store check public key private key กันอยู่บน server นะครับดังนั้นเวลาเขาจะเข้าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆถ้าเขามีสิทธิ์เขาจะเข้าได้ในแง่ของ authentication ในแง่ของ authentication นะครับนอกจากการใช้ user password มันยังมีอีกชั้นหนึ่งจะสังเกตว่าพอเรามีเรื่องของ certificate เมื่อไหร่มันจะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเหมือนอีก2ชั้นถูกไหมนั่นแหละมันก็ต้องตรงกันนะครับเนี่ยถ้าเป็น device ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์1เครื่องนะล็อกอินเครื่อง user 1 user 2 user 3ก็ตามมันจะ trust based on key ของคอมพิวเตอร์แบบนี้ก็ต้องไปประยุกต์ใช้ในกรณีที่เหมาะสมนะครับดีที่สุดนะครับถ้าคอมพิวเตอร์1เครื่องแล้วใช้หลายคน certificate ที่ควรจะใช้ในการ access resource ก็ต้องเป็น user ser เข้ามาปุ๊บจะ access network service ก็มันจะ based on user นะครับแต่ถ้าใช้คอมพิวเตอร์เมื่อไหร่อาจจะเป็นกลุ่มผู้บริหารหรือกลุ่มที่ใช้ personal computer เครื่องเดียวห้ามใครแตะนะครับเป็นต้นนะเนี่ยเขาบอกเลยนะ commonly used on unshared device ถ้าเมื่อไหร่คุณจะใช้ device certificate ในการที่คุณจะ deployment ไปคุณจะต้อง concern ว่า scenario ในการใช้คือคอมพิวเตอร์นั้นเป็น private คอมพิวเตอร์ห้ามแชร์นะครับนะถึงจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยที่พูดมาข้างบนนี้ก็เหมือนกันเนี่ยผูกกับ device using identify feature อย่างเช่น serial number ใช้ serial number check setting attribute are applied to whole device นะทุกอย่างมันจะใช้ข้อมูลของ device serial number อุปกรณ์นั่นโน่นนี่นะแต่ถ้าเป็น user มันก็จะพูดถึงผูกกับอีเมลใช่ไหมครับเนี่ย the user log in with device user ไป log in device ไหนก็ตามก็จะถูกนะ identify อย่างเช่นใช้อีเมลนะอะไรเงี้ยนะครับ different setting can be applied ก็ apply เป็นตามลักษณะของ user นั้นเลยนะครับจะอุปกรณ์อะไรก็ได้นะ commonly เหมือนกัน use on อย่างเช่นอันนี้เอาไว้สำหรับอย่างเช่น BYOD ใช้บนมือถือเราจริงๆบนมือถือเราใช้คีย์ในลักษณะที่เป็น device key ก็ได้แต่มา being your own device ใช่ไหมครับ and share with manage device อย่างเงี้ยถ้าคุณมีคอมพิวเตอร์1เครื่องล็อกอินแต่ละ user ก็ใช้แบบนี้ก็ได้มี2ระยะ
user certificate เอาไว้ในกรณีที่อย่างเช่นเรามีคอมพิวเตอร์สเตชัน1เครื่องล็อกอินของใครของมันเพราะปกติเวลาล็อกอินเนี่ยมันไม่ใช่ล็อกอินครั้งแรกนะใช้คนอื่นจะมาเข้าของเราไม่ได้พฤติกรรมของ user มันต้องล็อกอินเข้าไปไม่ใช้ล็อกเอาท์คนต่อมาก็จะใช้ user ของเขาเองล็อกอินเขาก็จะโหลดเข้าโปรไฟล์เขาอย่างเงี้ยเป็นต้นใช้ certificate for user เพราะว่า based on มันคือเอา user security วิ่งเข้าไปทะลุ security นะครับหรือใช้งานแอปพลิเคชัน access resource จะเหมาะนะแบบนี้ดังนั้นอย่าลืมนะคลิปนี้มันมีความสำคัญอยู่ตรง2ประเด็นก็คือ1ละ Windows Server ของพวกเราที่ซื้อใช้ในองค์กรเนี่ยมีบริการที่น่าสนใจที่จะทำให้ระบบความปลอดภัยในองค์กรของเราเนี่ยมันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือ Active Directory Certificate Service นะ ADCS นะครับและ Certificate Service เนี่ยมันก็รองรับการใช้งานไปยัง User และคอมพิวเตอร์วัตถุประสงค์ของการใช้งานก็แตกต่างกันดังที่อธิบายนะครับทีนี้ในคลิปต่อไปก็คงจะมาคุยว่าแล้วจะมา implement Active Directory Service Certificate Service เนี่ยมันมีกี่รูปแบบนะมันมีกี่รูปแบบทำไงได้บ้างใช้ยังไงนะผมก็จะค่อยๆเล่าไปงั้นติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้คงจบไปแค่นี้สวัสดีครับลาก่อนนะครับ